รหรือเปล่าคะทำไมคุณพิมพ์ถึงยกเลิกการแถลงข่าวล่ะคะเธอทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงงามทำเรื่องอะไรคะคุณพิมพ์อะไรอย่างนั้นเหรอนี่ยังไงสิ่งที่เธอทำแบบนี้ทำไมน้ำฉันถามว่าเธอทำแบบนี้ทำไมฉันไม่คิดเลยนะว่าเพื่อนที่ฉันรักที่สุดจะทำแบบนี้กับฉันเพื่อนที่รักเหรอตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาเหยียบฉันไว้แทบเท้าเหมือนฉันมันเป็นขยะที่มันไม่มีค่าเลยฉันไม่เคยทำอย่างนั้นอ๋อเหรออ๋อเหรอแล้วพวกกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าที่ฉันต้องรับของเสียจากเธอล่ะแล้วพวกผู้ชายหน้าโง่ที่มันมาลุมรักเธออ่ะนี่พวกนั้นมันใช้ฉันเป็นทางผ่านนะเธอเคยรู้ไหมเธอเคยรู้บ้างไหมส่วนเรื่องคุณกวินเนี่ยเธอจะมาโทษฉันก็ไม่ถูกนะพิมพ์ดาวเพราะว่าคุณกวินเขารักฉันเขาไม่ได้รักเธอคุณกวินเขารักเธอนะนะพิมพ์ดาวเขาคงไม่มานอนกับฉันฉันเป็นเมียเขาจะได้ยินไหมพิมพ์ดาวฉันเป็นเมียเขาน้าสบายไปแล้วเหรอทำเป็นรักคนอย่างเธอมันไม่มีหัวใจมันไม่เคยรักเพื่อนหยุดเดี๋ยวนี้นะพิมพ์ดาวต่อไปเนี่ยเธอจะทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วทำไมเธอทำไม่ได้ทำไมทำไม่ได้เธอต้องรู้จักการสูญเสียบ้างแล้วส่วนเรื่องคุณกูวินน่ะไม่ต้องห่วงนะฉันจะดูแลให้ถึงใจเลยไม่ได้แกทำแบบนี้กับฉันไม่ได้แกทำแบบนี้กับฉันไม่ได้แกทำแบบนี้กับฉันไม่ได้แกไม่ได้ฉันไม่ได้ทำอะไรเธอเลยมันทำตัวเธอทั้งนั้นรู้ไหมเพื่อนชั่วถึงเพื่อนชั่วฉันเสียแล้วที่ฉันรักแกแกทำแบบนี้ทำไมแกตอบขึ้นมาเดี๋ยวตอบขึ้นมาตอบขึ้นมาสิตอบสิฟังฉันเลยพิมพ์นาวคุณกวินน่ะไม่เคยจะรักเธอแม้แต่วินาทีเดียวเลยนะเธอมันโง่เธอมันควายเขาหลอกเธอไม่รู้อีกไอ้ควายหยุดหยุดนะเราไอ้เพื่อนชั่วมันเสียอะไรที่ฉันรักแกไอ้ช่วยเหลือนั่นคือพิมพ์ดาวนี่แกทำกันด้วยอ่ะต้องกับใครอ่ะไอ้ตอบไม่ใช่กระเป๋าพิมพ์ฉันเจ็บน้ำแหวI'm sorry.
มองซ้ายพอแต่หลังจากนี้คุณต้องเข้มแข็งเข้มแข็งให้ได้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะเคยที่ต้องทำอะไรทำไมต้องการต้องทรมานอย่างนี้เคยที่ต้องทนเก็บความในใจนี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นมาวะน้ำว่าเรามีเรื่องต้องคุยกันนะคะฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอแล้วถ้าน้ำอยากคุยเรื่องนี้ล่ะคะเอาเถอะค่ะคุณกวินคุณจะทำลายกี่รอบอ่ะน้ำก็ไม่สนใจหรอกค่ะน้ำบอกคุณแล้วไงคะว่าน้ำไม่ได้มีแค่นี้อ่ะเธอต้องการอะไรจากฉันในเมื่อตอนนี้คุณเป็นอิสระจากคุณพิมพ์ดาวแล้วน้ำยอมคุณมาทุกอย่างแล้วนะคะน้ำขอแค่อย่างเดียวคุณอยู่กับน้ำแล้วก็รักน้ำได้ไหมคะคุณกวินแล้วฉันจะไว้ใจเธอได้ไงว่าเธอจะไม่หักหลังฉันถ้าคุณอยู่กับน้ำอ่ะน้ำสัญญานะคะน้ำจะเป็นเมียที่ซื่อสัตย์แล้วน้ำก็จะรักคุณแค่คนเดียวนะคุณกวินก็ได้ถ้าเธอสัญญาว่าเธอจะไม่หักหลังฉันฉันจะทำอย่างที่เธอต้องการจริงเหรอคุณกวินจริงเหรอคะอยากบอกให้เธอ